สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการเจาะลึกข้อมูล วันนี้เรามีเรื่องที่แบบโหฟังแล้วต้องทึ่งเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าเราใช้ดาวตกหรือจริงๆคือฝุ่นผงเล็กๆที่มันลุกไหม้ในอากาศเนี่ยใช้เป็นตัวกลางส่งสัญญาณวิทยุข้ามจังหวัดไกลๆได้มันฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยเนาะแต่มันทำได้จริงทำได้จริงค่ะ เป็นเทคนิคที่เรียกว่าการสื่อสารแบบสะท้อนดาวตก หรือ Meteor Scatter ชื่อย่อๆก็ MS ค่ะ ที่มันน่าทึ่งก็คือมันใช้ปรากฏการณ์ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ คือเวลาที่เศษอุกกาบาตเล็กมากๆ อาจจะเล็กเท่าเม็ดทรายเองค่ะ พุ่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศเราเร็วมากๆเนี่ย มันจะเสียดสีกับอากาศใช่ไหมคะ แล้วก็ลุกไหม้ที่ความสูงประมาณ 80-120 กิโลเมตรนู่นเลยในชั้นบรรยากาศ E การลุกไหม้นี่แหละค่ะที่ทิ้งร่องรอยของก๊าซที่มันแตกตัวเป็นไอออนหรือพลาสมาเอาไว้แป๊บหนึ่ง อ๋อไอ้รอยพลาสมานี่เองที่ทำหน้าที่เหมือนกระจกสะท้อนคลื่นวิทยุใช่ไหมครับคล้ายๆอย่างนั้นค่ะ แต่ถ้าเอาศัพท์เทคนิคจริงๆ เขาเรียกว่าเป็นการกระจายสัญญาณหรือสแกตเตอร์มากกว่าสะท้อนตรงๆ รอยไอออนพวกนี้ค่ะ มันสามารถกระจายคลื่นวิทยุ โดยเฉพาะย่าน VHF ซึ่งปกตินี่มันจะไปได้แค่ระยะสายตาใช่ไหมคะ แต่นี่มันทำให้ไปได้ไกลขึ้นเยอะเลย อาจจะถึง 2,000 กิโลเมตรหรือมากกว่านั้นได้เลยค่ะ โหไกลมากค่ะ เหมือนเปิดทางให้สื่อสารระยะไกลในย่างความถี่ที่ปกตินี่คือหมดสิทธิ์เลย น่าถึงจริงๆครับสำหรับการคุยกันวันนี้เนี่ยเราก็มีข้อมูลจากการวิเคราะห์ทางเทคนิค แล้วก็มีคู่มือปฏิบัติของนักวิทยุสมัครเล่นในไทยด้วยนะครับก็จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้ลึกซึ้งเป้าหมายเราก็คือมาดูกันว่า MS มันทำงานยังไงทำไมมันถึงน่าสนใจในบ้านเรา แล้วนักวิทยุสมัครเล่นไทยเนี่ยจะเข้าไปลองเล่นลองมีส่วนร่วมได้ยังไงบ้างได้เลยค่ะ เริ่มจากหลักการง่ายๆก่อนนะคะ อย่างที่บอกไปอุกกาบาตเล็กๆเนี่ยมันพุ่งเข้ามาเร็วมาก อาจจะถึง 70 กิโลเมตรต่อวินาทีเลยนะคะ โหเร็วมาก ค่ะ เร็วขนาดนั้นพอมันเสียดสีมันก็ร้อนจัดเลย อะตอมของอากาศของตัวอุกกาบาตเองก็เสียอิเล็กตรอนไป กลายเป็นไอออนบวกกับอิเล็กตรอนลอยๆ เป็นทางยาวๆเลยค่ะ อันนี้เรียกว่ารอยไอออน แล้วรอยไอออนเนี่ยมันอยู่ได้นานแค่ไหนครับ เพราะดาวตกที่เราเห็นบนฟ้ามันแวบเดียวเองนะ นั่นแหละค่ะ คือความท้าทายเลย รอยไอออนส่วนใหญ่มันหายไปเร็วมาก อาจจะแค่เสี้ยววินาทีหรือไม่กี่วินาทีเอง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอุกกาบาตใหญ่แค่ไหน เร็วแค่ไหน แล้วก็เกิดที่ความสูงเท่าไหร่ด้วยค่ะ ไอรอยที่มันหนาพอ นานพอให้เราใช้สื่อสารได้เนี่ย มันเกิดขึ้นไม่บ่อย แล้วเราก็เดาไปเป๊ะไม่ได้ด้วยว่าจะมาเมื่อไหร่ตรงไหน อ้าวนั้นก็หมายความว่าเราต้องคอยดักรอจังหวะเอาเลยครับ แล้วมีตำแหน่งหรือทิศทางพิเศษไหมที่จะทำให้สื่อสารได้ดีขึ้น เห็นข้อมูลบอกว่าสถานีส่งกับสถานีรับต้องมองเห็นรอยไอออนได้พร้อมกัน ใช่ค่ะ ต้องอยู่ในตำแหน่งทางเรขาคณิตที่เหมาะสมพอดี เขาเรียกว่า mutually visible คือรอยไอออนเนี่ยต้องอยู่ตรงจุดที่สัญญาณจากต้นทางสะท้อนไปถึงปลายทางได้พอดีเป๊ะ นึกภาพเหมือนเราเล่นสนุกเกอร์ค่ะ ต้องเล็งมุมให้ลูกขาวไปชนลูกสีแล้วเด้งลงหลุมพอดี ระยะทางที่มักจะดีที่สุดนะคะ ก็อยู่ระหว่างสัก 500 ถึงประมาณ 2,250 กิโลเมตร 500 ถึง 2,000 กว่าโล ค่ะแต่ระยะที่แบบว่าดีมากๆเลยก็คือประมาณ 1,000 กิโลเมตรค่ะตรงนั้นโอกาสสะท้อนดีสุด แล้วก็มุมที่เรามองจากพื้นดินขึ้นไปที่รอยไอออนก็ไม่ควรจะสูงเกินไปนัก สักไม่เกิน 45 องศากำลังดีค่ะ ฟังดูมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับทั้งเรื่องจังหวะเรื่องตำแหน่ง แล้วมีอุปสรรคอย่างอื่นอีกไหมครับมีอีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ คือปรากฏการณ์ Doppler shift อ๋อดอปเลอร์ค่ะลองนึกถึงเสียงรถพยาบาลวี่หวอหวอที่วิ่งผ่านเรานะคะ ตอนวิ่งเข้ามาเสียงจะสูงใช่ไหมคะพอวิ่งผ่านไปเสียงก็จะต่ำลงนั่นแหละค่ะดอปเปอร์ของเสียงคลื่นวิทยุก็เป็นเหมือนกันเลยค่ะรอยไอออนของดาวตกเนี่ยมันไม่ได้หยุดนิ่งนะคะมันทั้งเคลื่อนที่แล้วก็ค่อยๆสลายตัวด้วยทีนี้ความถี่ของสัญญาณวิทยุที่สะท้อนออกมามันก็เลยเปลี่ยนไปจากเดิมอาจจะเพี้ยนไปหลายร้อยเฮิรตซ์หรือถ้าเยอะๆก็อาจถึงระดับกิโลเฮิรตซ์ได้เลยในเวลาสั้นๆนะคะ โห ความถี่เพี้ยนขนาดนั้น แถมสัญญาณก็มาแค่แว็บเดียว แล้วอย่างนี้จะส่งข้อมูลกันได้ยังไงล่ะครับ ถ้าส่งเป็นเสียงพูดนี่คงฟังไม่รู้เรื่องเลยสิ ถูกต้องเป๊กเลยค่ะ การสื่อสารด้วยเสียงพูดหรือโหมดแอนะล็อกเดิมๆเนี่ยคือแทบจะลืมไปได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ
คือจุดที่เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆเลยทำให้ต้องมีการพัฒนาโหมดสื่อสารแบบพิเศษขึ้นมาเลย เพื่อจัดการกับปัญหานี้โดยเฉพาะ โอเค พอพูดถึงความท้าทายแล้วเนี่ย มาดูเรื่องเทคนิคอื่นๆบ้าง เช่น ความถี่ที่ใช้ ทำไมเขาถึงนิยมใช้ย่าน VHF กันครับ โดยเฉพาะช่วง 40-50 เมกะเฮิรตซ์หรือที่เรียกว่าย่าน 6 เมตร ย่านอื่นมันใช้ไม่ได้หรอครับ ย่าน VHF โดยเฉพาะ 6 เมตรเนี่ย ถือว่าลงตัวที่สุดค่ะ เหตุผลหลักๆ ก็คือรอยไอออนเนี่ย มันกระจายสัญญาณย่านนี้ได้ค่อนข้างดี และที่สำคัญมากๆ อีกอย่างคือ สัญญาณรบกวนจากชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ชั้น F2 ที่อยู่สูงขึ้นไปนะคะซึ่งปกติมันจะกวนการสื่อสารระยะไกลในย่าน HF หรือพวกต่ำกว่า 30 เมกะเฮิรตซ์เยอะมากๆ แต่ในย่าน VHF เนี่ยชั้น F2 มีผลรบกวนน้อยกว่าเยอะค่ะ อ๋อ เข้าใจละ แล้วถ้าความถี่สูงกว่า VHF ล่ะครับ อย่างพวก UHF นี่ได้ไหม โดยทั่วไปนะคะประสิทธิภาพการสะท้อน หรือกระจายสัญญาณเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆ เมื่อความถี่สูงขึ้นค่ะ ขีดจำกัดสูงสุดที่ยังพอใช้ MS ได้ส่วนใหญ่มักจะอยู่แถวๆ150 เมกะเฮิรตซ์หรือย่าน 2 เมตร แต่ก็มีกรณีพิเศษนะคะ ถ้าแบบว่าเจออุกกาบาตใหญ่หน่อย หรือเร็วมากๆทำให้เกิดรอยไอออนที่หนาแน่นสุดๆ อันนั้นอาจจะส่งผลไปถึงความถี่สูงกว่านั้นได้เหมือนกัน ส่วนย่าน HF ที่ต่ำกว่า 30 เมกะเฮิรตซ์อันนี้ก็ทำได้ยากค่ะ เพราะว่ามันมีการแพร่กระจายคลื่นแบบอื่นอยู่แล้ว เช่น Skywave ที่สะท้อนจากชั้น F2 เอง แล้วก็มีสัญญาณรบกวนเยอะกว่ามาก ทำให้แยกสัญญาณ MS ที่มันทั้งเบาทั้งสั้นออกมาได้ลำบากค่ะ เข้าใจแล้วครับ การเลือกความถี่นี่สำคัญจริงๆ ทีนี้มีอีกเรื่องคือ เวลาครับ ข้อมูลบอกว่าช่วงเช้าตรู่เนี่ยโอกาสสำเร็จจะมากกว่าตอนเย็นทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ค่ะถ้าเรามองภาพใหญ่ๆเลยนะคะ ในทางดาราศาสตร์เนี่ยช่วงเช้าตรู่ประมาณ6 โมงเช้าตามเวลาท้องถิ่นนะคะ ด้านของโลกที่เราอยู่นะคะมันกำลังเคลื่อนที่แบบว่าพุ่งไปข้างหน้าตามทิศที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์นึกภาพเหมือนกระจกหน้ารถยนต์นะคะที่ต้องเจอกับแมลงเจอฝุ่นมากกว่ากระจกหลังรถใช่ไหมคะ อ๋อ เห็นภาพเลย ค่ะในทางกลับกันตอนเย็นๆประมาณ6 โมงเย็นด้านของเรากำลังหันไปทางด้านหลังของการโคจรก็เลยเจอเศษอุกกาบาตน้อยกว่ามีรายงานว่าโอกาสเจอ MS ตอนเช้าตรู่อาจจะมากกว่าตอนเย็นถึง3 เท่าเลยนะคะ โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ สรุปก็คือความถี่เหมาะๆก็ VHF ต่ำๆอย่าง 6 เมตร ระยะทางสัก 1,000 กิโลเมตร แล้วก็เวลาดีสุดคือเช้าตรู่ ทีนี้กลับมาคำถามสำคัญเลย แล้วเราจะสื่อสารกันจริงๆได้ยังไง กับสัญญาณที่มาหายเป็นพิงค์สั้นๆ หรือ burst แบบนั้น นี่คือหัวใจเลยค่ะ สมัยก่อนนู้นเลยนะคะ นักวิทยุสมัครเล่นก็พยายามใช้รหัสมอร์สแบบส่งเร็วมากๆมากๆเลย แต่ก็ยังยากอยู่ดี จนกระทั่งมีการพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วก็โหมดดิจิตอลที่เข้ามาปฏิวัติวงการ MS ไปเลยค่ะ นั่นก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า WSJTX กับโหมดที่ชื่อ MSK144 ค่ะ WSJTX กับ MSK144 มันทำงานต่างจากโหมดดิจิตอลอื่นๆยังไงครับ ถึงรับมือกับสัญญาณประเดี๋ยวประดาวแบบดาวตกได้ ค่ะ MSK144 เนี่ยชื่อเต็มๆก็ Minimum Shift Keying at 144 bits per second นะคะ มันถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเลยค่ะ คือมันส่งข้อมูลซ้ำๆกันเร็วมากๆ แล้วก็มีอัลกอริทึมถอดรหัสที่เก่งมากๆ คือมันทนทานต่อสัญญาณที่ขาดหายๆหรือความถี่เพี้ยนๆได้ดี มันสามารถจับสัญญาณที่แวบเข้ามาแค่เสี้ยววินาที ระดับมิลลิวินาทีนะคะ แล้วเอามาประติดประต่อข้อมูลออกมาเป็นข้อความที่สมบูรณ์ได้เลย ถึงแม้ว่าเราจะรับสัญญาณได้แค่พิงสั้นๆ ไม่กี่ทีก็ตามค่ะ โอ้สุดยอดเทคโนโลยีเลยนะครับ แล้วสำหรับคนที่อยากจะลองใช้จริงๆเนี่ย การตั้งค่าในโปรแกรม WSJTX มีอะไรที่ต้องดูเป็นพิเศษไหมครับ มีค่ะ อย่างแรกเลยต้องเข้าไปเปิดใช้งานฟีเจอร์สำหรับ VHF ก่อนนะคะ แล้วก็เลือกโหมดเป็น MSK144 ส่วนการตั้งค่าช่วงเวลาส่งรับหรือ TR period เนี่ย ปกติจะใช้ 15 วินาทีค่ะ ก็คือแต่ละสถานีจะผลัดกันส่ง ผลัดกันรับทุกๆ 15 วินาที แล้วการประสานงานระหว่างสถานีล่ะครับจำเป็นไหม หรือต่างคนต่างส่งได้เลย จำเป็นมากๆค่ะ ถ้าต่างคนต่างส่งมั่วๆ ก็คงไม่เจอกันแน่ๆ มันมีธรรมเนียมปฏิบัติสากลอยู่นะคะ ว่าสถานีที่อยู่ทางทิศตะวันออกของอีกสถานีหนึ่งควรจะส่งในช่วงเวลาที่ขึ้นต้นด้วยเลข 00 กับ 30 วินาที อันนี้เรียกว่าส่ง first หรือ odd sequence ส่วนสถานีทางตะวันตกจะส่งช่วงที่ขึ้นต้นด้วย 15 กับ 45 วินาที อันนี้เรียกว่าส่ง second หรือ even sequence อ๋อ
สลับกันส่งจะได้ไม่ชนกัน ใช่ค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการส่งชนกันค่ะ แล้วเรื่องยืนยันการติดต่อล่ะครับ ที่เรียกว่า QSO ปกติโหมดดิจิทัลอื่นๆ จะใช้ 73 หรือ RR73 อันนี้ MSK144 ใช้แบบไหนครับ ตุดนี้จะต่างนิดบ่อยค่ะ แนะนำให้ใช้ RRR แทน RR73 ในการยืนยันว่าเราได้รับข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะ เหตุผลก็คือถ้าเราส่ง RR73 ไปเนี่ยโปรแกรมมันจะถือว่า QSO นั้นจบสมบูรณ์ทันทีเลย แต่สัญญาณ MS มันอาจจะหายไปพอดีก่อนที่อีกฝั่งจะได้รับ RR73 ของเราก็ได้ค่ะ การใช้ RRR มันเหมือนกับบอกว่าฉันได้รับครบแล้วนะ รอสัญญาณยืนยันจากคุณอีกที ซึ่งมันเปิดโอกาสให้เราส่งข้อมูลซ้ำได้ถ้าจำเป็น เพื่อให้แน่ใจจริงๆว่าทั้งสองฝั่งยืนยันกันเรียบร้อยก่อนจะบันทึก QSO ค่ะ โอ้โหเป็นรายละเอียดเล็กๆนะครับแต่สำคัญมากเลยในการใช้งานจริง ทีนี้มีอีกประเด็นที่ข้อมูลพูดถึงคือเรื่องเสียงที่ได้ยินเวลาโปรแกรมมันรับสัญญาณ MSK144 ได้นะครับบางคนเข้าใจผิดว่าเป็นเสียงคนพูดหรือเสียงแปลก ใช่ค่ะ เรื่องนี้ข้อมูลทางเทคนิคยืนยันชัดเจนนะคะว่าเสียงปิ้งหรือเบิร์สที่เราได้ยินตอนที่โปรแกรมมันถอดรหัส MSK144 ได้สำเร็จเนี่ยมันคือเสียงของตัวสัญญาณดิจิตอลเองค่ะ ไม่ใช่เสียงมนุษย์เลย มันจะเป็นเสียงสั้นๆ แหลมๆ หรือบางทีก็คล้ายๆเสียงนกหวีดเบาๆ เป็นลักษณะเฉพาะของโหมดดิจิตอลความเร็วสูงแบบนี้ที่ออกแบบมาสำหรับ MS โดยเฉพาะเลยค่ะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทฤษฎีอื่นๆ นอกเหนือจากหลักการทางวิทยาศาสตร์วิทยุเลยค่ะ ชัดเจนนะครับว่าเป็นเสียงของสัญญาณไม่ใช่เสียงคน เอาละครับ ตอนนี้เราเข้าใจหลักการเทคนิคเครื่องมือกันพอสมควรแล้ว ลองหันกลับมามองในบริบทของประเทศไทยเราบ้าง การสื่อสารแบบ MS เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับนักวิทยุสมัครเล่นไทยยังไงบ้างครับ โอกาสมีมากน้อยแค่ไหน มีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีโอกาสมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ต้องย้ำก่อนว่าการใช้วิทยุสมัครเล่นในไทยเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกสทช.นะคะ แล้วก็ต้องมีใบอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะ แต่ข่าวดีก็คือย่านความถี่ VHF ที่เหมาะกับ MHz อย่างเช่นย่าน 6 เมตร 50 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ย่าน 2 เมตร 144 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยเป็นย่านที่นักวิทยุสมัครเล่นไทยนิยมใช้งานกันอยู่แล้วค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีข้อมูลว่าทางภาคใต้ของประเทศเราเนี่ยมีการใช้ย่านพวกนี้ติดต่อระยะไกลหรือ DX กันอย่างแพร่หลายเลย ๆอ้าวจริงเหรอครับแสดงว่านักวิทยุสมัครเล่นไทยไม่น้อยเลย ที่มีพื้นฐานทั้งเรื่องอุปกรณ์ อย่างเครื่องรับส่ง สายอากาศ แล้วก็มีความรู้เรื่องย่างความถี่พวกนี้อยู่แล้ว ถูกต้องเลยค่ะ อาจจะไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ไม่ต้องลงทุนใหม่ทั้งหมด แค่เพิ่มเติมส่วนของอินเทอร์เฟซที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ซอฟต์แวร์ WSJT-X เท่านั้นเอง และที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับบริบทของไทยเรา คือเรามีหน่วยงานอย่างสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ หรือนาริตที่คอยให้ข้อมูลพยากรณ์ประกาศเกี่ยวกับเรื่องฝนดาวตกต่างๆ ที่เห็นได้จากไทยเราอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ โอ้ตรงนี้น่าสนใจมากเลยครับ หมายความว่านักวิทยุสมัครเล่นไทย สามารถใช้ข้อมูลจากนริตเนี่ยเป็นเหมือนปฏิทินส่วนตัวเลยสำหรับวางแผนลองเล่น MS เช่น พอนริตบอกว่ากลางเดือนสิงหานะ จะมีฝนดาวตกเพอร์ซีเอิร์ธหรือกลางเดือนธันวา มีฝนดาวตกเจมินิสซึ่ง2 อันนี้เป็นฝนดาวตกใหญ่เลย ก็เตรียมตัวเลยทดลอง MS ช่วงนั้น โดยเฉพาะตอนเช้าตรู่ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ช่วงเวลาที่นาริตเขาคาดการณ์ว่าจะมีอัตราดาวตกสูงสุดหรือพีคนะคะ แล้วก็เน้นช่วงเช้าตรู่แบบที่เราคุยกัน อันนั้นละค่ะจะเป็นช่วงเวลาทองที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในการติดต่อ MS สูงสุดเลย โดยเฉพาะช่วงฝนดาวตกใหญ่ๆ อย่าง Perseus กับ Gemini นี่ละค่ะที่องค์กรวิจัยระดับโลกอย่าง HAM-SCI เขามักจะจัดกิจกรรมส่งเสริมการติดต่อ MS หรือที่เรียกว่า QSO Party ด้วยค่ะ พูดถึง HAM-SCI ขึ้นมาพอดีเลยครับ ในข้อมูลก็พูดถึงมิติของวิทยาศาสตร์พลเมือง หรือ Citizen Science ด้วย แนวคิดนี้มันคืออะไรและเกี่ยวกับ MS ยังไงครับ ค่ะ Citizen Science ก็คือการเปิดโอกาสให้คนทั่วไป หรือในกรณีนี้ก็คือนักวิทยุสมัครเล่นนี่แหละค่ะเข้ามามีส่วนร่วมในการเก็บข้อมูล หรือช่วยทำการวิจัยทางวิทยาศาสตร์จริงๆ HAM HSC หรือชื่อเต็มๆก็ HAM Radio Science Citizen Investigation เนี่ยเป็นองค์กรตัวอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะ เขาจะรวบรวมข้อมูลการติดต่อสื่อสาร MS แล้วก็โหมดอื่นๆด้วยนะคะ จากนักวิทยุสมัครเล่นทั่วโลกเลย เพื่อเอาไปศึกษาทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์รวมถึงปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อการกระจายคลื่นวิทยุ
แล้วก็ยังมีการสำรวจความเป็นไปได้ใหม่ๆด้วยเช่นตอนนี้เขากำลังทดลองใช้ MS ในย่าน10 เมตร28 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นย่าน HF ที่เมื่อก่อนไม่ค่อยมีใครสนใจสำหรับ MS เท่าไหร่ค่ะ โห ฟังดูเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับ แล้วนักวิทยุสมัครเล่นในไทยเราจะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิทยาศาสตร์พลเมืองแบบนี้ได้ยังไงบ้างครับ ต้องเก่งมากๆเลยหรือเปล่า ทำได้หลายแบบเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ได้ค่ะ1คือการมีส่วนร่วมเชิงรุก active participation อันนี้ก็คือลองออกอากาศเลยค่ะ ส่งสัญญาณเรียกขานทั่วไปหรือ CQ บนความถี่มาตรฐานของ MSK 144 เช่น 50.260 เมกะเฮิรตซ์สำหรับย่าน 6 เมตร หรือ 28.145 เมกะเฮิรตซ์สำหรับย่าน 10 เมตร แล้วก็พยายามติดต่อสถานีอื่นทำ QSO ให้ได้ แล้วก็บันทึกข้อมูลการติดต่อหรือล็อกส่งไปให้โครงการค่ะ 2คือการมีส่วนร่วมเชิงรับ passive participation อันนี้ง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ คือแค่เปิดเครื่องรับฟังหรือมอนิเตอร์บนความถี่เหล่านั้น แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ช่วยรายงานผลการรับสัญญาณที่เราได้ยิน ไม่ว่าจะถอดรหัสได้สมบูรณ์หรือไม่ก็ตามนะคะ ส่งไปยังฐานข้อมูลออนไลน์อย่าง PSK Reporter ข้อมูลแค่การรับฟังเฉยๆเนี่ยก็มีค่ามากๆแล้วนะคะ เพราะมันช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เห็นภาพรวมว่าสัญญาณมันเดินทางไปถึงไหนได้บ้างในช่วงเวลานั้นๆค่ะ อ๋อ ดูเหมือนว่าการมีส่วนร่วมก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือ เครื่องรับส่ง สายอากาศ คอมพิวเตอร์ และก็ Sound Card Interface ซึ่งหลายๆ คนอาจจะมีอยู่แล้ว หรือหาเพิ่มได้ไม่ยาก ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญจริงๆ คือการปั้นค่าซอฟต์แวร์ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ความอดทนในการรอจังหวะสัญญาณดาวตกค่ะ นี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่นักวิทยุสมัครเล่นไทย จะยกระดับงานอดิเรกของตัวเอง ไปสู่การมีส่วนร่วมในการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ได้จริงๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้านาริตให้ข้อมูลดาวตกแม่นๆ แล้วนักวิทยุสมัครเล่นทั่วไทย ช่วยกันเก็บข้อมูลภาคสนาม ทั้งล็อก ทั้งรายงานการรับสัญญาณ ส่งไปให้แฮมไซน์ช่วยไขปริศนาชั้นบรรยากาศโลก โอ้โห น่าตื่นเต้นนะครับ เป็นภาพที่เป็นไปได้แล้วก็น่าส่งเสริมมากๆค่ะ เอาละครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องการสื่อสารผ่านดาวตกกันมาค่อนข้างละเอียดทีเดียว สรุปประเด็นสำคัญกันอีกทีนะครับ เราได้เห็นแล้วว่าไอ้รอยไหม้ของดาวตกที่เกิดแวบเดียวเนี่ยมันใช้เป็นตัวกลางส่งสัญญาณวิทยุ VHF ข้ามระยะทางไกลๆได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย ค่ะ แล้วก็ได้เข้าใจความท้าทายต่างๆ ทั้งเรื่องสัญญาณที่มันสั้น มันขาดหาย แล้วก็เรื่อง Doppler Shift ซึ่งก็นำไปสู่การพัฒนาโหมดดิจิทัลความเร็วสูงอย่าง MSK 144แล้วก็ความสำคัญของการตั้งค่าโปรแกรม WSJTX ให้ถูก รวมถึงเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ อย่างการใช้ RRR หรือการประสานงานเวลาส่งรับด้วยค่ะ เรายังได้เห็นด้วยว่าข้อมูลฝนดาวตกจากนาริตเนี่ยเอามาใช้เป็นคู่มือวางแผนกิจกรรม MS ของนักวิทยุสมัครเล่นไทยได้เลย โดยเฉพาะการเน้นช่วงเช้าตรู่ในวันที่คาดว่าจะมีดาวตกเยอะ และสุดท้ายเลยก็คือโอกาสที่ดีมากๆ ที่จะได้เข้าร่วมโครงการวิทยาศาสตร์พลเมืองระดับโลกอย่าง HAMSIZE นะคะไม่ว่าจะลองออกอากาศทำ QSO หรือแค่เปิดฟังแล้วรายงานผล ซึ่งเป็นการเปลี่ยนงานอดิเรกให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้ด้วยอุปกรณ์ที่ไม่ซับซ้อนเกินไปเลยค่ะ ๆ นับเป็นว่าอีกศาสตร์หนึ่งของการสื่อสารวิทยุ ที่ทั้งท้าทาย แล้วก็เปิดโลกทัศนะใหม่ๆ จริงๆนะครับทิ้งท้ายวันนี้มีคำถามชวนคิดต่อยอดจากเรื่องที่เราคุยกันครับ ในเมื่อมนุษย์เราเนี่ยสามารถหาวิธีใช้ประโยชน์จากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดแค่แป๊บเดียว อย่างรอยไหม้ดาวตก มาพัฒนาเป็นเทคโนโลยีสื่อสารได้ อืม ก็น่าคิดต่อนะคะว่า อาจจะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติอื่นๆอีกไหม ทั้งในบรรยากาศเราหรืออาจจะไกลออกไปในอวกาศ ที่มันเกิดขึ้นชั่วคราว หรือเรายังไม่เข้าใจมันดีพอ ที่เราอาจจะยังไม่ได้ค้นพบว่า มันเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้อีกบ้าง ในการสื่อสารหรือเทคโนโลยีอื่นๆในอนาคต หรือมุมกลับกัน การที่เราพยายามทำความเข้าใจปรากฏการณ์เล็กๆ ที่เกิดแล้วหายไปเร็วๆ อย่างรอยดาวตกเนี่ยให้ลึกซึ้งขึ้น มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราสามารถพยากรณ์หรือเข้าใจปรากฏการณ์ในชั้นบรรยากาศ หรือสภาพอวกาศที่มันใหญ่กว่ามากๆ แล้วก็ส่งผลกระทบในวงกว้างได้แม่นยำขึ้นในอนาคตได้ยังไงบ้าง เป็นคำถามที่เปิดมุมมองและก็น่ากลับไปคิดต่อจริงๆครับสำหรับวันนี้การเจาะลึกข้อมูลของเราก็ครบถ้วนแล้วนะครับ หวังว่าเนื้อหาวันนี้จะเป็นประโยชน์และก็สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจครั้งต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ